4 โมงครึ่งฝนเพิ่งตกไปอยู่มาพายคายักน้ำปิงครับน้ำปิงที่วัดฟ้าห้ามบรรยากาศดีมากที่เราฝนตกสัก10 นาทีอันนั้นสะพานนาวรัตน์เนอะพายไปสะพานตอนนี้เรากำลังมุ่งไปหัวเหล็กค่ายกาวิระโอ้อากาศดีมากข้างหลังเป็นขึ้นเหนือน้ำปิงวันนี้มาเซอร์เวย์2 คนก่อนเดี๋ยวพัดปูตามมาทีหลังเซอร์เวย์บรรยากาศดีครับเพื่อนๆพี่นันว่าไงครับเป็นไงครับพี่นันAnybody here? มีหลังน้องนั่งแอนที่บินมาเองอ๋อแต่แล้วนี่เนี่ยที่บินกันบางคนฝันที่ทำได้ป่ะน่าจะร้านนั้นน่ะร้านอะไรนะที่ดีบ้านที่นิ่งๆนี่ไม่ใช่ชิลหรือว่าฟังเสียงลมหรือว่าฟังเสียงนกร้องคือหมดแรงครับหมดแรงเมื่อกี้ก็6 กิโล200 เมตรอีก200 เมตร6 กิโลเจ็บแล้วแคลโว้ยรถพุงไปได้เยอะบรรยากาศดีนะคนตกปลาเยอะตอนเย็นคนตกปลาเยอะมากอันนี้ก็น่าจะเป็นซุ้มตกปลาดูจากซากแล้วก็มีคนพายเรื่อยๆวันนี้เห็นประมาณ